วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาชมวิธีการเชื่อมนาฬิกาสเตนเลสเรือนนี้นะครับตัวนี้ส่งมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบส่วนที่เชื่อมต่อเขาหักออกไปผมคิดว่าจะซ่อมประกอบส่วนสายก่อนครับทำประกอบส่วนสายให้ได้ก่อนแล้วก็มาประกอบติดกับตัวเรือนเป็นโอเมก้าหอดูดาวด้วยครับเดี๋ยวเริ่มไปทำส่วนสายกันก่อนอันดับแรกเราต้องยิงสร้างบานพับที่มันหายไปข้างหนึ่งนะครับเพื่อทดแทนของเดิมการที่จะเป็นช่างซ่อมตัวเรือนนาฬิกาที่ดีนะครับเราต้องเริ่มต้นจากการมีพื้นฐานทักษะอย่างน้อย3อย่างนะครับทักษะแรกคือการเชื่อมนะครับคืองานหักออกมาอย่างไรเราก็ประกอบกับแล้วก็เชื่อมกันไปตามแบบเดิมอย่างนั้นนะครับทักษะที่2ควรสร้างอะไหล่ทดแทนให้เป็นนะครับคือถ้าเกิดว่าอะไหล่ตัวนั้นมันหักหายไปเราจะได้สร้างทดแทนมันได้ส่วนทักษะที่3คือการจดจำศึกษาเรียนรู้รูปทรงดั้งเดิมของงานชิ้นนั้นๆนะครับว่ามันเป็นยังไงเราจะไม่ดัดแปลงให้มันผิดจากรูปทรงเดิมนะครับการแต่งชิ้นงานที่เป็นสเตนเลสเราไม่สามารถใช้สว่านตะไบหรือว่าเครื่องมือใดๆที่เป็นเหล็กธรรมดามาแต่งชิ้นงานได้นะครับเราต้องใช้ลูกกลอที่เป็นกากเพชรหรือว่าเป็นทางสเตนคาร์บายที่มีความแข็งเป็นพิเศษมาแต่งชิ้นงานครับการเลือกการเชื่อมเครื่องประดับที่ทำด้วยโลหะสเตนเลสด้วยการเชื่อมเลเซอร์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้นะครับได้ทั้งรอยเชื่อมที่ปราณีตและความแข็งแรง
พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานที่ดูเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมไม่ได้โชว์รอยเชื่อมออกมาให้น่าเกลียดนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมเรื่อยมานะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมในโอกาสต่อไปอีกนะครับขอบคุณมากครับ